ก้ามากันรายการที่จะพาทุกคนไปรู้ลึกรู้จริงรู้ทุกสิ่งที่เป็นมูก้าสวัสดีค่ะออยค่ะสวัสดีครับพี่เบสครับพี่ออยฮะวันนี้เราจะไปพบกับสาขาอะไรฮะวันนี้นะคะพี่ออยและพี่เบสนะคะจะพาไปพบกับสาขาบริหารธุรกิจนั่นเองค่ะครับหรือว่า BA นะฮะก็คือสาขาของ BA นะ BA BA นี่ย่อมาจากภาษาอังกฤษว่าอะไรคะพี่เบสครับ BA นะครับย่อมาจากคำว่า Business Administration นั่นเองครับน้องๆโอ้โหซึ่งพวกเขานะครับนั่งรอพวกเรากันอยู่ตรงนู้นนั่นเองฮะงั้นเดี๋ยวเราสองคนไปดูกันเลยครับพี่ออยไปกันดีกว่าค่ะรอด้วยสิคะพี่เบสเร็วเร็วโอ้โหทำไมเรารีบกันขนาดนี้คะเนี่ยเหนื่อยมากโอ้พี่ออยฮะจะให้วิ่งทำไมครับเนี่ยเหนื่อยมากเลยครับพี่เบสนั่นแหละค่ะพาพี่ออยวิ่งเอาละฮะโทษทีครับโทษทีเพราะว่าพี่เบสเนี่ยอยากมาเจอ2คนนี้นั่นเองฮะพี่เบสอยากมาเจอหนุ่มหล่อสาวสวยแห่ง BA นั่นเองค่ะครับแต่ก่อนอื่นนะคะเรามาทำความรู้จักกับพวกเขาทั้ง2คนเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะพี่ชื่อเซนอยู่สาขาบริหารธุรกิจปี3ค่ะสวัสดีครับพี่ชื่อเซนสาขาบริหารธุรกิจปี3ครับ2คนนี้ชื่อเดียวกันถ้าอย่างนั้นเราต้องเซนค่ะเซนค่ะหนูชื่อเซนไม่อะฮะไม่เล่นนะโอ้โหถ้าไม่เบรกนี่คือจะไปหน้ากล้องแล้วนะคะเนี่ยจริงครับแหมนึกว่าจะเบรกตอนไหนนะโอ้โหไม่รู้จักเซน1และเซน2กันไปแล้วนะฮะเซนหญิงเซนชายจะเรียกเซนอะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะขอถามพี่ทั้ง2คนว่ามีจุดเด่นอะไรถึงน้องๆเนี่ยต้องมาเลือกเรียนบริหารธุรกิจที่วิทยาเขตการที่นี่ครับค่ะก่อนอื่นนะคะต้องขอเกริ่นก่อนเลยว่าแบบหลายๆคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมสาขาบริหารธุรกิจถึงว่ามาเรียนที่กาญจนบุรีไม่เรียนในเมืองเป็นเพราะว่าจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ มีความโดดเด่นแล้วก็ศักยภาพที่หลากหลายแล้วก็มีเส้นทางที่นำไปสู่ท่าเรือนำลึกทวายประเทศเมียนมาทำให้เราเนี่ยสามารถขนส่งสินค้าได้ออกตลาดโลกได้เลยค่ะนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้สาขาของเรามาอยู่ที่นี่ค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมเป็นนักบริหารธุรกิจที่ดีที่นี่ครับผมขอบคุณค่ะในเรื่องจุดเด่นของสาขาบริหารธุรกิจของเรานะครับสาขาบริหารธุรกิจของเราเนี่ยครับก็จะมุ่งเน้นที่ตัวน้องๆเป็นหลักที่น้องๆจะเข้ามาศึกษาทำการเรียนรู้นะครับคณะอาจารย์ที่เขาได้ทำการสอนเราเนี่ยครับเขาก็จะเป็นคนวางพื้นฐานหลักสูตรต่างๆให้น้องๆเพื่อที่น้องๆเนี่ยครับจะได้แตกแขนงองค์ความรู้องค์ความคิดเพื่อเป็นบัณฑิตที่ดีในอนาคตครับเรียกได้ว่านี่เป็นจุดเด่นนะฮะที่ตอบคำถามว่าทำไมน้องๆถึงต้องมาเลือกเรียนบริหารที่การนะฮะใช่แล้วค่ะซึ่งเป็นจุดเด่นที่น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะจริงครับค่ะและต่อไปนะคะเราไปเจาะลึกกันดีกว่าค่ะว่าในแต่ละชั้นปีเนี่ยสาขา BA นะคะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างครับค่ะในปีที่1นะคะจะเป็นปีที่น้องๆจะได้ปูพื้นฐานเกี่ยวกับการบริหารธุรกิจวิชาหลักๆก็จะมีการตลาดการบัญชีองค์การและการจัดการแล้วก็กฎหมายเป็นต้นค่ะครับส่วนปีที่2จะเป็นปีที่น้องๆเนี่ยได้ฝึกวางแผนเกี่ยวกับการบริหารธุรกิจวิชาหลักๆก็จะเป็นเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมองค์การแล้วก็การจัดการผู้ประกอบการค่ะส่วนปีที่3เนี่ยจะเป็นปีที่น้องๆเนี่ยได้ฝึกลองทำจริงๆฝึกลองทำจริงๆหมายถึงฝึกลองทำธุรกิจจริงๆเลยล่ะใช่ครับผมก็จะเป็นธุรกิจการจำลองเหมือนเราจำลองธุรกิจหนึ่งขึ้นมาจริงๆและเราได้ลองทำลองตั้งสมมุติฐานว่าการที่เราทำแบบนี้เราตั้งขึ้นมาธุรกิจอย่างนี้มันจะอยู่รอดไหมมันจะเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดเราเอาไปลองทำจริงๆครับครับผมเรียกได้ว่ามีการทำธุรกิจจำลองด้วยนะเพื่อที่ว่าแบบมีประสบการณ์ก่อนไปทำงานจริงนั่นเองโอ้โหเรียกได้ว่าจบไปเสร็จปุ๊บไปเป็นผู้ประกอบการได้เลยอะไรอย่างนี้โอ้โหขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะจริงฮะจริงฮะแล้วอย่างนี้นี่มีวิชาที่ชอบกันบ้างไหมคะมีค่ะส่วนตัวพี่จะชอบวิชาผู้ประกอบการค่ะเพราะว่าได้ฝึกให้เราเนี่ยไปเป็นผู้ประกอบการจริงๆคือเสมือนจริงเลยค่ะคือให้เราคิดธุรกิจขึ้นมาอย่างของพี่ก็จะเป็นธุรกิจมันฝรั่งอบกรอบสำหรับคนที่ต้องการรักสุขภาพค่ะคือเราจะทำการหาลูกค้าว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเป็นใครเราจะขายช่องทางไหนความเสี่ยงของเราเป็นยังไงเป็นต้นค่ะส่วนตัวพี่นะครับพี่จะชอบวิชาการท่องเที่ยวครับผมที่พี่เลือกเรียนที่นี่ด้วยเพราะว่ากาญจนบุรีเนี่ยครับมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะอย่างเช่นน้ำตกไซโยกนะครับหรือว่าจะเป็นทางรถไฟสายมรณะนะครับมันทำให้วิชาเรียนของพี่นะครับมันสอดคล้องกับเนื้อหาการเรียนและกลุ่มนักท่องเที่ยวได้ดียิ่งขึ้นครับและพี่ได้เจอกับนักท่องเที่ยวตัวจริงๆที่มาจากต่างประเทศหรือมาจากต่างจังหวัดนะครับ
ครับเรียกได้ว่าวิชาที่ชอบของแต่ละคนเนี่ยหลากหลายมากๆเลยนะครับ โอ้เห็นพี่เซนพูดแบบว่าไปพูดกับนักท่องเที่ยวต่างชาติใช่ไหมคะ อย่างนี้แสดงว่าเด็ก BA ต้องเก่งภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ จริงครับสุดๆฮะ เอ้ย แต่ว่าได้ข่าวว่าพี่เบสเองก็เป็นเด็ก BA ไม่ใช่เหรอคะ ถูก ไหน ต้อง เราแบบ สิฮะ speak English มาสักนิดสิคะ you know like yeah snake fit yeah you know yeah โอ้โห ฟังรู้เรื่องไหมคะน้อง สุดยอดฮะ ๆถ้าใครสนใจนะคะ ที่จะเป็นเด็ก BA ของมูก้าเรานะคะ ก็มาได้เลยเพราะว่านี่นะคะผู้ช่ำชองภาษาอังกฤษของเราอยู่ข้างๆนี่เองค่ะ ครับจริงๆเอาฮานะเอาฮาจริงๆช่ำชองกว่านี้ครับแล้วผมอยากรู้ว่าเรียน BA เนี่ยครับต้องปรับตัวอะไรไหมครับ ลองแนะนำน้องๆหน่อยครับ ค่ะในชั้นปีที่ 1 ที่น้องๆเพิ่งเข้ามานะคะ น้องๆก็จะได้เรียนประมาณ 3 ตัว 3 วิชาค่ะ ครับ แต่ว่าพอปี 2 ขึ้นมาพี่ก็ต้องปรับตัวหนักมากเป็นเพราะว่าเราต้องเรียนถึง 7 วิชาเลย ค่ะ ฮะ ทำให้พี่ต้องขยันอ่านหนังสือกว่าเดิม แล้วก็ในอีกเรื่องหนึ่งพี่เขินมากเป็นเพราะว่า เล่ามา เมื่อก่อนเนี่ยพี่เป็นคนไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าพอขึ้นปี 2 มามันต้องมีวิชาที่เราต้องกล้าแสดงออกมากขึ้น ต้องพูดเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้พี่กลายเป็นคนที่ต้องพูดเยอะขึ้น อ๋อแบบ ใช่ ออกไปพรีเซนต์อะไรอย่างนี้ ใช่ ฮะอุ้ยเดี๋ยวขอเล่าด้วยนะนี่ก็เด็ก BA ไงแบบว่าเมื่อก่อนก็เขินอายไม่ค่อยพูดแบบคือตอนนี้ก็พูดน้อยนะแบบพูดมากกว่าเดิมนิดเดียวแบบ โอ้โห แต่ก็ได้พูดมากขึ้น เป็นแบบงานไฟเหรอคะเบส ใช่ครับจริงๆครับ โอ้ก็เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าเด็กคนไหนนะคะที่เรียน BA แล้วที่เรียน BA แล้วแบบพูดน้อยคือเนี่ยเป็นอย่างพี่เซนอย่างเงี้ยคือไม่ต้องห่วงเลยว่าจะแบบว่าพูดพรีเซนต์งานไม่ได้นี่ดูตัวอย่างเป็นต้นเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับเพราะว่าที่นี่ฝึกให้สามารถพรีเซนต์ได้นะครับ แล้วก็เพราะว่าเดี๋ยวเราแบบ เข้าสังคมด้วยใช่ไหมคะ เข้าสังคมเวลาเราไปขายงานให้ลูกค้าหรือแบบเป็นนักการตลาดอะไรเงี้ยเราต้องขายของเป็นใช่ไหมเพราะฉะนั้นแบบต้องพูดเก่งนิดนึงตอนนี้นะอยากถามพี่เซนทั้งสองคนนะครับ เซน ว่าเฮ้ยเผื่อน้องๆบางคนเนี่ยอยากเข้ามาแล้วน้องๆต้องแบบว่าสอบเข้ายังไงมีเกณฑ์การรับสมัครยังไงบ้างครับ สาขาบริหารธุรกิจของเรานะคะ จะมีทั้งหมด 3 รอบค่ะ โดยจะรับทั้งวิทย์คณิต แล้วก็สายศิลป์ภาษาเลยค่ะ สำหรับรอบแรกนะครับ รอบพอร์ตโฟลิโอเกณฑ์การรับนะครับ ก็จะรับทั้งหมด 10 คน เกรดเฉลี่ยของน้องๆนะครับ ต้องมากกว่า 3.50 หรือว่าเท่ากับ 3.50 ก็ได้นะครับ โดยวิชาคณิตศาสตร์และอังกฤษนะครับ ต้องมากกว่าหรือเท่ากับเกรด 3 ขึ้นไปนะครับ ส่วนรอบที่ 2 นะคะ รอบโควต้าค่ะ น้องๆ ต้องมีเกรดไม่ต่ำกว่า 2.5 แล้วก็ใช้คะแนน 9 วิชาสามัญ คณิต 1 ต้องไม่ต่ำกว่า 20%อังกฤษไม่ต่ำกว่า 25% แล้วก็คะแนนรวมทั้ง 4 วิชาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 30% ค่ะ ส่วนรอบที่ 3 นะคะ จะแบ่งเป็น admission 1 กับ admission 2 ใช่ไหมคะ admission 1 จะรับ 20 คน admission ที่ 2 จะรับ 20 คนค่ะ เป็น 40 คน รายละเอียดเพิ่มเติมน้องๆสามารถติดตามได้ที่นี่ หยุดก่อนครับทุกคนหยุดก่อนครับ ค่ะเราก็ได้รู้เกี่ยวกับเกณฑ์การสอบเข้า BA ของมหิดลกาญจนบุรีแล้วนะคะ ครับ ต่อไปเรามาสอบถามเพิ่มเติมกันดีกว่าค่ะ กับการที่ว่าเราเรียนจบไปแล้วอ่ะจะทำงานเกี่ยวกับอะไร อันนี้พี่ต้องบอกเลยนะครับว่าสาขาบริหารธุรกิจเราเนี่ยครับสามารถออกไปทำงานได้หลากหลายมาก อย่างเช่น การตลาดครับการตลาดระหว่างประเทศ การท่องเที่ยวและการโรงแรม การจัดการทรัพยากรมนุษย์ หรือว่าจะเป็นการจัดการการเป็นผู้ประกอบการนะครับ แล้วอย่างนี้นะคะ เราจะมีการแบบว่าฝึกงานก่อนไปทำงานจริงไหมคะ อ๋อมีแน่นอนครับ ช่วงฝึกงานนะครับ น้องๆจะได้ฝึกตอนปี 3 ขึ้นปี 4 นะครับ ช่วงปิดเทอม โดยการฝึกงานเนี่ยครับจะเป็น 2 เดือน เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้สัมผัสกับประสบการณ์การทำงานจริงๆ เวลาน้องๆจบไปแล้วนะครับ เราจะได้มีทักษะการเรียนรู้การทำงานต่างๆ เพื่อเอาไปใช้ในการทำงานจริงๆครับ เรียกได้ว่ามีฝึกงานกันด้วยนะฮะ ค่ะ ประสบการณ์แบบ ประ ว่า สบการณ์ ฝึงน แน่นจริงๆนะ ทั้งจำลองทั้ง ค่ะ ทำงานจริงๆนะ โหครบแน่นครบเครื่องนะคะ ครบ ก่อนที่จะ เครื่ จ อง บปี 4 แน่นอน งั้นอยากให้พี่ๆช่วยฝากช่องทางการติดต่อนะครับเผื่อน้องๆคนไหนเนี่ยอยากแบบเฮ้ย BA เป็นยังไงอยากดูเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับ มีช่องทาง IG ค่ะ BA Mahidol _official ค่ะ ฝากกด follow ด้วยนะคะ ครับแล้วก็พวกเราก็ขอฝากด้วยนะครับ รายการมูก้ามากันนะใน YouTube นะครับ ช่องมูก้า Channel ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ครับก่อนเราจะจากกันไปนะ วันนี้ขอ 3 คำนะให้บริหารธุรกิจบัณฑิตมหิดลด้วยครับ ควรมาเรียนค่ะ มันจับมาก รวยนะสำหรับ EP นี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
อะไรเล็กๆน้อยๆดีไหมคะ ไม่ได้คิดเลย You know, like, yeah, man, yeah, you know, yeah.